ฝ้ายลืมโฟกัสตัวเองมันเลยทำให้ฝันที่ฝ้ายอยากทำมันเลือนลางมากจนมันได้รับรู้ถึงความเสียใจแล้วความฝันนั้นมันเลยชัดขึ้นว่าฝ้ายต้องทำอะไรนั่นก็คือสิ่งที่ฝ้ายอยากทำอย่างน้อยๆมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราอยากเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมันไม่ได้หายไปเลยนี่คือข้อดีของความเสียใจที่ฝ้ายได้เจอโอ้ยนี่คือเทปเตยยี่ทอล์กแขกรับเชิญจะนั่งทับพิธีกร มาเริ่มฝ้ายทำไมคะเซขออนุญาตสวัสดีคุณฝ้ายสุภาพรนะคะโอเคเป็นตัวเองกันเริ่มเจ๊ถามหน่อย ที่ตั้งแต่ท่านั่งยังไม่เป็นตัวเองเหรอเหนื่อยวันนี้คือจะบอกก่อนว่าฝ้ายคือหนึ่งในอินสปิเรชันหัวใจที่เอ็มคอเทียใช่แล้วตอนนั้นอยู่ในฤดูหนาวแต่ตอนนี้อยู่เหมือนโดนพายุหนูอยู่ในนรก ตอนเนี้ยหัวใจอยู่ในฤดูแบบที่ตกนรกตกอยู่ในฤดูอะไรตอนนี้อกหักอยู่ในช่วงที่มันเลวร้ายเพลงคืนมันอยู่ในฤดูนั้นจริงๆแล้วทำยังไงทำยังไงดีให้เราไม่ตกนรกฝ้ายทำยังไงดีให้เราไม่ตกนรกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากเราจะเดินเล่นชิวๆในนรกตอนเนี้ยหัวใจของฝ้ายสุภาพร มลิซอนเป็นยังไงบ้างหัวใจตอนนี้บอบช้ำสุดๆแบบคือวันนี้ดีอีก3 นาทีแบบดีฟอีกแล้ววันที่เราอยู่ในสภาวะแบบเนี้ยอะไรที่ช่วยเราเรากำลังพยายามดึงความรู้สึกให้กลับมาดีเหมือนเดิมอะไรที่เป็นจุดที่พยุงให้เราอยู่ต่อมันคือกำลังใจจากตัวเองกำลังใจจากคนรอบข้างแต่ที่สำคัญเลยคือเวลาที่มันดีฟมากๆคนเรามันจะมีวิธี protection ความรู้สึกตัวเองที่ต่างกันออกไปแต่อย่างฝ้ายช่างมันไม่ได้ก็คือช่างแม่งแบบฟีลว่าแบบไม่รู้สึกอะไรแบบเหมือนที่เจ๊เคยบอกฝ้ายว่าแบบสิ่งที่ฝ้ายเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันเผชิญกับความเสียใจแล้วก็ไม่รู้จะก้าวผ่านความเสียใจนั้นออกไปได้ยังไงโดยการสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อที่จะรู้สึกว่าฉันอยู่ได้ฉันไม่เป็นไรฉันโอเคแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ protection เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เกิดมาจากความเสียใจเอาพูดตรงๆตอนนี้ก็ยังออกไปจากความเสียใจไม่ได้ยังสับสนกับความรู้สึกตัวเองที่มันยังเป็นอยู่ตอนนี้ว่าจริงๆเรามีความสุขจริงๆปะวะจริงๆเราแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆปะวะหรือขาดไม่ได้วะมันยังมีฟิลนั้นอยู่เดี๋ยวคนดูอาจจะงงคือจริงๆฝ้ายเกิดเขาเรียกว่าอะไรเอาง่ายๆอกหักนั่นแหละได้ไหมได้ไหมเอาง่ายๆอกหักแต่เราไม่บอกเหตุผลแล้วกันสะดุดอุบัติเหตุทางความรู้สึกอย่างหนึ่งฝ้ายโทรมาหาพี่เตยตี 1 ตี 2แล้วก็บอกว่าเจ้หนูไร้ความรู้สึกมากเลยว่ะใช่แล้วสิ่งที่พี่เลยรู้ก็คือพี่เลยรู้สึกว่ามนุษย์เมื่อเราอยู่ในจุดที่เราไม่อยากรู้สึกอะไรเราจะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องหัวใจตัวเองไม่ให้รู้สึกใช่เจ้ก็เลยบอกฝ้ายว่ายังไม่ต้องรู้สึกไม่เป็นไร let it be ให้เราอยู่ในสภาวะที่วันนี้เราไม่อยากรู้สึกไม่เป็นไรแต่ว่าอีความที่เราไม่รู้สึกมันคือโมเมนต์ที่เรารู้สึกนั่นแหละใช่แล้วมันก็รู้สึกมากโดยยิ่งสร้างกำแพงสูงเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเรายังรู้สึกกับสิ่งนั้นมากอยู่ถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกแบบมันเป็นฟีลสับสนในความรู้สึกของตัวเองมากตอนเนี้ยว่าจริงๆแล้วมันเสียใจจริงๆปะวะหรือตอนนี้กำลังเสียใจอยู่วะเราใบหน้ามันโกหกสีหน้าลมไม่ได้เลยไม่ต้องโกหกเจ๊ว่าแบบอันนี้เป็นอีกเวอร์ชั่นของความเป็นมนุษย์ของฝ้ายทุกคนจะเห็นฝ้ายแบบแพรวๆ enjoy the world อันนี้ก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งแค่นั้นเองแล้วมนุษย์มันไม่จำเป็นต้องมีพาร์ทที่เราเคารพความสุขอย่างเดียวเรามีพาร์ทที่เคารพความเศร้าเคารพความสับสนเป็นเพื่อนกับความที่มันแบบไม่เข้าใจในตัวเองบ้างเพื่อวันหนึ่งถ้าอยู่เข้าใจว่าตอนนี้เป็นอะไรกันแน่วันนั้นจะหายใจออกและจะเจอจุดที่โอเคถ้าเจอเรื่องแบบนี้มาเรามีโปรเซสที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไงตอนนี้กำลังรู้สึกว่าที่เราเป็นเราอยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ยสิ่งที่รู้สึกอยู่ตอนเนี้ยอยากรู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรเคยเป็นปะเจ้บางที
เราไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำอ่ะก่อนที่จะให้ใครมาเข้าใจเราอ่ะตอนนี้เรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าเรารู้สึกอะไรอะเท่าที่เห็นน่ะมันไม่แปลกเลยที่ฝ้ายจะไม่อยากรู้สึกอะไรแล้วก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าการไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นเพราะเราแค่ไม่อยากไปแตะที่มันเกิดเรื่องที่มันเกิดเหตุที่มันทำให้เกิดความโอลหม่านเองเพราะว่าแตะฝ้ายกลัวเองมันแค่กลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจคำว่ามันจะเป็นอย่างนั้นปะเพราะจริงๆเรารู้อยู่ว่าเราต้องการอะไรแต่ถ้าเราตัดสินใจขึ้นมาเราจะทำลายความเสียใจเข้าใจปะเข้าใจแล้วแต่ถ้าวันนี้ยูบอกว่าปะยูจะหายใจออกเพราะว่าสิ่งที่ยูสับสนอยู่อ่ะเพราะว่าบางทีเราแค่ไม่อยากเข้าไปแตะความรู้สึกที่เรารู้สึกจริงๆเพราะเรากลัวเอฟเฟกต์หลังจากนั้นใช่ถ้าฝ้ายมีความกล้ากว่านี้นิดนึงกล้าที่จะตัดสินใจในความรู้สึกนั้นอะฝ้ายว่าฝ้ายคงไม่นั่งแบบนั่งอมเหมือนแบบหน้าคนอมอ้วกเหมือนตอนนี้ ถ้ากล้าที่จะแตะความรู้สึกนั้นอะมันคงจะโล่งอะมันคงจะหายใจออกเอาง่ายๆคืออยากบอกคนดูด้วยแหละว่าจริงๆอ่ะฝ้ายกำลังเจอการตัดสินใจจะไปต่อยังไงกับความรู้สึกผิดหวังคือเรื่องของเรื่องอ่ะเส้นทางความรักคือฝ้ายเป็นคนผิดเองแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไปทั้งที่ทุกอย่างเหมือนแบบพร้อมที่จะแบบกอดไว้เหมือนเดิมแต่ด้วยความที่เราเสียใจเพราะเราก็ไม่เคยทำผิดด้วยเรื่องเนี้ยพอเวลามันผิดไปครั้งนึงอ่ะเหมือนความเสียใจทั้งหมดที่แทนที่จะเป็นคนเนี้ยมันแฟดแบ็กกลับมาหาฝ้ายอ่ะแบบ100%เต็มที่ทำให้เสียใจอ่ะไม่ว่าจะเสียใจเท่าไหร่เราก็เสียใจไม่แพ้กันแต่สิ่งที่ฝ้ายรู้สึกเสียใจคือฝ้ายทำคนอื่นเสียใจแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าผิดหวังแต่เราก็พยายามเตือนตัวเองทุกวันว่าเฮ้ยต้องให้อภัยตัวเองเพราะถ้าไม่ให้อภัยตัวเองมันไปต่อไม่ได้จริงๆพอบทจะคิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดาวลงดีให้อภัยตัวเองก่อนให้อภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าต่อให้มันมีคำว่าให้อภัยตัวเองแต่ความรู้สึกเสียใจมันไม่หายไปอ่ะคือเข้าใจอะทุกอย่างไม่มีอะไรเหมือนเดิมอ่ะมันแค่ยังแบบไม่รู้จะเอายังไงเพราะเรายังไม่ได้ไปแตะจริงๆใช่ถ้าเราไปยืนจริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะเจอก็ได้ยืนบนความกลัวให้ได้อ่ะแต่มันยังไม่กล้ายืนขนาดนั้นไงเจมันยังไม่กล้าที่จะแบบคือเอาง่ายๆยังไม่กล้าที่จะยอมรับความจริงเลยถ้าเราไปแตะความจริงเรื่องนั้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเลยยังไม่พร้อมรับมือถ้าวันที่ยังไม่พร้อมรับมือก็รับมือในแบบเนี้ยก็คือเสียใจแต่เมื่อกี้ยูมีโปรเซสอะไรไม่โทษตัวเองให้อภัยตัวเองให้ได้เคารพความเสียใจให้ได้สเตจต่อมายูกำลังต้องเผชิญกับเฟียร์มันคือความกลัวระหว่างทางเนี่ยฝ้ายยูเผชิญมาใหญ่มากเลยนะท็อปปิกอ่ะคนเรามันจะข้ามผ่านความกลัวได้ด้วยวิธีไหนบ้างอ่ะเอาจริงๆสั้นๆเลยคือความกล้ามันคือความจริงแล้วความกล้ามาพร้อมความจริงอะไรที่จริงที่สุดใน relationship นี้อะไรที่จริงที่สุดเป็นความรู้สึกเราจริงแล้วจะไปต่อได้สมมุติว่าเรารู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วอะสเตจต่อมามันจะมีทางออกแต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราไม่เป็นไรหรอกหลบมันจะกลายเป็นหลบไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันนี้เราพูดชัดเจนเรารู้สึกไม่เหมือนเดิมเธอจะอยู่กับเราต่อหรือเราจะลองห่างกันสมมติมันจะมีประตูอีกบานหนึ่งที่เรียกว่าความจริงรออยู่เราแค่แบบสับสนวนไงเพราะเรายังไม่เจอจุดที่เราจะจับมือกับความกลัวก็จริงเฮ้ยวันนี้เลยอะไรวันนี้มันฟีลแบบรายการเลยยี่น้องความรู้สึกคือล้มเหลวความรู้สึกมากอะวันเนี้ยคำนี้แม่งก็ดีไงก็ล้มเหลวความรู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้ดีแล้วเจ๊เลยมองไงเจ๊เลยว่ามันดีที่ได้ยอมรับไงมันเลยจะเป็นสเตจต่อไปพอเราได้ยอมรับสิ่งที่เรากลัวที่สุดยูแค่กลัวว่าตัวเองอ่อนแอเองเพราะยูเป็นคนไฟยูเป็นไฟเตอร์ไงวันเนี้ยแค่รู้สึกไม่สบายแล้วต้องไปโรงพยาบาลก็รู้สึกว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองวะอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกใจก็รู้สึกว่าก็พาตัวเองมาโรงพยาบาลได้ก็ยังทำในสิ่งที่แบบเป็นแพลนของวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าความรู้สึกมันแบบมันอ่อนแอแหละมันเปราะบางมากตอนเนี้ยแต่มันสวยงามมากจากใจ
ฝ้ายตอนเนี้ยอยู่เป็นฤดูที่อยู่บอกอยู่ตกนรกอยู่ใช่ไหมก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่ยังไม่ตกนรกอ่ะเฮ้ยอย่ามาเท่าไรใจก่อนหน้าเนี่ยย้อนไปหน่อย ก่อนหน้านี้ยังไม่ตกนรกอ่ะอยู่ในฤดูกาลไหน ฟิลของฝ้ายตอนหลังจากที่บอกว่าหัวใจอยู่ในฤดูหนาวใช่ปะเหมือนมันอยู่ในฤดูฝนน่ะแต่ในความฝนมันก็จะมีทั้งแบบเคยเป็นป้าเวลาฝนตกเรารู้สึกหนาวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนไข้จะแดกอยู่ตลอดเวลา เหมือนแบบถ้ามึงไม่กินยาดักไว้คือมึงไข้แดกแน่ จริงมึงเป็นไข้นานแล้วค่ะมึงเป็นมาทุกฤดูแล้วค่ะเจ๊บอกเจ๊บอกเลยเจ๊บอกเอาฉันจะพาเทปนี้ให้ไปต่อให้ได้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยฝ้ายฟังเจ๊ฝ้าย ฟังอยู่ เจ๊โอ้เจ๊ถามเป็นเรื่องความภูมิใจแล้วกันควักมันขึ้นมาดิเราเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองมาตลอดอะ ใช่ถึงตอนนี้ก็ยังภูมิใจอยู่ ความภูมิใจของฝ้ายสุภาพรมาริซอนคือ ความภูมิใจเช่นเอาง่ายๆเลยวันเนี้ยรู้สึกว่าภูมิใจที่แบบร่างกายไม่ไหวแล้วอะแต่ก็ยังขับรถพาตัวเองไปหาหมอได้ภูมิใจวะจบแล้วแล้วมันดีเพราะเรื่องอย่างน้อยเราได้รู้จักภูมิใจกับสิ่งที่แบบเราได้ทำแล้ว appreciate มันก็ภูมิใจนะมันก็ภูมิใจว่าตัวเองผ่านอะไรแบบ ต่อให้เราจะเจอความโดดเดี่ยว ความรู้สึกเสียใจ หรือหลายๆอย่างที่กำลังรู้สึกตอนเนี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้ได้เนาะอะไรเงี้ยเรายังก้าวผ่านมันไปได้ มันไม่ใช่เป็นเพราะตัวฝ้ายคนเดียวด้วยนะมันจะเป็นแบบคนรอบข้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆก็มีคนที่ถามเราว่าโอเคปะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าภูมิใจที่อย่างน้อยวันหนึ่งครั้งหนึ่งกูก็ยังมีเพื่อนนะอย่างเงี้ยไม่ได้โดดเดี่ยวขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยก็ยังแบบอย่างน้อยๆก็ยังมีเพื่อนรักเว้ยอย่างเงี้ยขอถามหน่อยดีว่าตั้งแต่ตื่นมายันนอนอะอะไรคือความสุขเล็กๆน้อยๆบ้างไล่ให้เจ๊ฟังดิตื่นยันนอนเนาะตื่นมาความสุขคืออย่างเมื่อวานเลยใช่ปะได้จัดห้องน้ำใหม่ได้เรียงครีมตอนแบบกลางวันก็รู้สึกว่าได้กินโอโจ้อร่อยวะอย่างเงี้ยที่ชอบไม่ช็อกโกแลตจบไม่ชอบสีบัวหนูชอบช็อกโกแลตเจ๊ไม่ชอบช็อกโกแลตเนี่ยเจ๊ชอบชมพูหนูชอบช็อกโกแลตดีแล้วต่อมันก็รู้สึกว่าเราสั่งชุดนอนมาเลยบอกว่ามันเป็นลายแบบลายดิสนีย์อ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบได้สั่งมาเราได้ใส่กับที่นอนได้แบบได้นอนบนที่นอนที่เราชอบอะไรเงี้ยผ้านุ่มๆแค่นั้นรู้สึกแบบโอเคละความสุขเยอะนะหลายข้อแล้วนะจริงมะไล่มาหลายข้อจะบอกว่าในวันที่แห้งเหี่ยวแบบเนี้ยให้ฝึกมันคือการมองโลกในแง่ดีหรือการเคารพความสุขในรูปแบบที่เราไม่เคยชินอ่ะมันคือการฝึกฝนทั้งหมดฝึกที่จะภูมิใจกับเรื่องเล็กๆเรื่อยๆแล้วพอภูมิใจปุ๊บร่างกายมันจะรับความสุขได้เองโดยที่แบบวันนี้ก็สุขดีมีแค่คำว่าสุขดีไม่ต้องสุขมากก็พอแต่ความสุขยูเมื่อกี้หลายข้อเลยแต่มันเราเผลอไปโฟกัสจุดที่มันแบบเป็นจุดสีดำอ่ะแล้วมันเลยลังทำให้ยูไม่มี energy แต่จริงความสุขตั้งเยอะมันไม่ต้องยิ่งใหญ่ไงแต่พอหนูมาถึงที่โรงเรียนอ่ะหนูรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะที่ว่าแบบไปหาหมอมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามาถึงที่นี่ได้โดยที่แบบทุกคนไม่ต้องแบบไม่ได้ทำให้ใครรอไม่ได้ทำให้อะไรเงี้ยรู้สึกดีมากที่ได้ทำตามแผนแบบที่วางไว้แค่นี้ก็โหก็ภูมิใจแล้วถ้าวันนี้อยากขอบคุณตัวเองอะอยากขอบคุณตัวเองอะไรบ้างเฮ้ยอยากขอบคุณตัวเองที่แบบวันนี้ขอบคุณตัวเองมากที่รู้สึกว่าตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่าไม่ได้แบบอิดออดในการที่จะเข้าร้านอะทั้งที่ตัวเองแบบร่างกายแบบมันก็ไม่สบายเนาะอันนี้รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ตัวเองแบบพาตัวเองออกมาจากโมเมนต์ตรงนั้นอะในตอนเช้ามันแย่มากจริงแบบฟีลแบดบางที่โทรหาเจ๊ว่าเจ๊หนูไม่ไหวอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่อยากขอบคุณตัวเองมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่มันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนออกมาแล้วเรารู้สึกได้หายใจอะแล้วอยากขอบคุณอะไรอีกเอาจริงๆอะอยากขอบคุณความเสียใจทุกความเสียใจที่เข้ามาเลยมันรู้สึกว่ามันเสียใจที่สุดอะเป็นแบบนี้ได้ร้องไห้แบบสุดๆอะเป็นแบบนี้เจ็บใจไปหมดเจ็บหัวใจไปหมดแม่งเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยได้เรียนรู้ความรู้สึกเหล่านี้ทั้งที่แบบไม่ค่อยได้เจอแบบนี้มาก่อน
แล้วก็ขอบคุณที่ว่ามันผ่านมาได้ สมมตินะคำพูดพวกเนี้ยอยู่กับเจ้วันที่เจ้เสียใจมากเจ้อะไปกอดฝ้ายวันนั้นเจ้หน้าเหมือนหมาฝ้ายบอกจะบอกหน้าเจ้สิ้นหน้าเจ้เหมือนหมาทำไมแบบเหมือนแบบตกน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยเจ้อยากรีเฟล็กกันคำพูดเมื่อกี้ที่หนูพูดทั้งหมดอะเจ้เป็นคนพูดให้หนูฟังหนูอยากจะปลอบอะไรคนนี้ขอสุภาพรเวอร์ชันยูได้เลย เลิกเป็นหมาได้แล้วค่ะ แล้วอยากตอบอะไรอีกก็อยากจะบอกว่าแบบเลิกเป็นหมาได้แล้วค่ะกลับมาเป็นตัวเองให้มันเข้มแข็งให้มันเคยสดชื่นกว่านี้มันเคยแบบขนาดฟังเพลงเดิมทุกเช้ายังรู้สึกว่าฟังแล้วยังไม่เพราะเลยทั้งที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบชอบเพลงนี้มากอะไรเงี้ยอยากกลับมาฟังเพลงแล้วรู้สึกแบบเพลงนี้มันเพราะจังเลยมันจินตนาการได้หลายแบบจังเลยอยากจะแบบให้กลับมาเป็นคนนั้นไวๆอย่าคิดว่าเป็นตัวเองดิคิดว่าเป็นเจ้พูดให้ฝ้ายฟังอ่ะเจ้บอกฝ้ายเจ๊ใจแม่งเสียใจมากใจจะแตกแล้วอะก็เรียนรู้ซะกับความเสียใจแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะยิ้มไม่ได้เลยนะมันก็ยังแบบวันหนึ่งมันก็จะยิ้มได้เองแค่ต้องผ่านช่วงที่มันอ่อนแอไปก่อนโอเคมันเท่านั้นจริงมันเท่านั้นเลย อยากให้ได้ยินเสียงตัวเองเฮ้ยจริงปะอยากให้ได้ยินเสียงตัวเองว่าจริงๆแล้วว่ามันไม่มีใครพูดแล้วเข้าไปถึงข้างในได้เท่ากับเราพูดกับตัวเราก็จริงนะจริงเจ๊พูดเองจริงต่อให้เจ๊พูดไปอ่ะมันไม่เท่ากับวันนี้เราสู้เพื่อตัวเองแม่งบนโลกนี้มันไม่มีใครสู้เพื่อเราได้เลยเว้ยฝ้ายนอกจากตัวเราเองโอ้ยเข้าใจไหมเข้าใจพยายามจะเอาตัวเองกลับมาให้ไวที่สุดพยายามอยู่ทุกวันการที่พยายามเอาตัวเองกลับมาให้ไวอ่ะมันไม่เท่ากับว่าเสียใจจนเข้าใจก่อนแล้วค่อยๆเดินหาประตูที่จะออกไปจากตรงนั้นทำความเข้าใจที่เราเสียใจทำความเข้าใจเสร็จสเตจต่อมาประตูมันจะเปิดกลับไปเสียใจก่อนเชื่อป้ะหรือมันเป็นเพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กที่ฝ้ายแบบดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กเกิดอะไรขึ้นต้องเข้มแข็งด้วยตัวเองตลอดเสียใจก็บอกที่บ้านไม่ได้ว่าเสียใจป่วยก็ไม่ได้บอกที่บ้านคือดูแลตัวเองมาแบบเข้มแข็งตลอดเวลาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องห้ามอ่อนแอดีวะมันต้องเข้มแข็งดีวะมันแบบจริงๆแล้วใจแม่งแบบโอ๊ยคือแบบแม่งหายใจไม่ออกอะนึกออกปะแต่การที่ยูดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กอะยูได้ของขวัญมาแล้วกล่องหนึ่งไงคือความอดทนและนักสู้ยูเป็นสุภาพรเวอร์ชันอดทนและนักสู้ยูมีของขวัญยูเก็บใส่เข้าไปแต่อันนี้ความเสียใจมันกำลังมอบของขวัญอะไรดูดีๆมันมีอะไรอยู่ในนั้นจริงๆมันมีแค่ยังไม่เปิดเองบางทีมนุษย์ต้องเจ็บก่อนฝ้ายเจ๊ถึงบอกไงว่าวันนี้ไม่ต้องมี energy ก็ได้มาอย่างนี้เลยแล้วอยากเจอสุภาพรเวอร์ชันหมดแรงเวอร์ชันจับชายอะเวอร์ชันจับฉ่ายของจริงวันเนี้ยเห็นแล้วอยากกินต้มจับฉ่ายว่ะเปื่อยสุดๆเจ๊อยากถามเรื่องความฝันหน่อยฝ้ายมีความฝันอะไรต่อจากเนี้ยที่เราฝันแล้วเราอยากทำความฝันก็คืออยากเปิดร้านสักคิ้วแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเหมือนตอนเนี้ยเอาจริงปะความรู้สึกฝ้ายที่มันดีขนาดเนี้ยเหมือนฝ้ายเอาทุกอย่างไปผูกไว้กับเขาหมดเลยเจ๊เข้าใจปะเข้าใจไม่ว่าจะเป็นผูกพันหรือไม่ว่าจะเป็นพันผูกไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ทุกอย่างเหมือนฝ้ายเอาความรู้สึกฝ้ายไปผูกอยู่กับเขาจนวันเนี้ยก็จริงฝ้ายลืมโฟกัสตัวเองมันเลยทำให้ฝันที่ฝ้ายอยากทำมันเลือนลางมากจนมันได้รับรู้ถึงความเสียใจแล้วความฝันนั้นมันเลยชัดขึ้นว่าฝ้ายต้องทำอะไรนั่นก็คือสิ่งที่ฝ้ายอยากทำแต่วันนี้ในสิ่งที่ในความเสียใจมันก็มีข้อดีที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าเฮ้ยโฟกัสที่ฝ้ายจะทำมันชัดขึ้นมันต้องทำอะไรเพื่อความรู้สึกตัวเองบ้างเพื่อสิ่งที่ตัวเองรักบ้างไม่ใช่เพื่อคนที่เรารักอย่างเดียวอันนี้ดีนี่พูดเรื่องจริงนะพอมันมีความเสียใจข้อดีของความเสียใจตอนนี้มันก็ทำให้ภาพฝันมันชัดขึ้นนะเราต้องการอะไรเราอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยท้ายสุดท้ายใครที่เผชิญกับสภาวะแบบหัวใจบอบช้ำแตกสลายเจ๊ขอทำอะไรที่แม่งแบบโหดนิดนึงคือให้คนที่เจ๊รู้ว่ายูเป็น the giver อยู่แล้ว once ที่ยูไม่ไหวยูก็ยังจะอยากจะให้อยู่ดีเจ๊เห็นอยากให้กำลังใจคนที่แบบเผชิญในสภาวะแตกสลายหน่อยถ้าเป็นอยากให้กำลังใจอะไรตอนเนี้ยให้กลับมาแบบรักตัวเองหรือมองความสุขเล็กๆของตัวเอง
มองภาพฝันของตัวเองว่าฝันที่เราอยากทำอ่ะมันคืออะไร สิ่งที่เราอยากเป็นมันเป็นแบบไหนไฟแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงรักตัวเองได้น้อยลงขนาดนี้แบบ ถ้ามันไม่ได้เจอความเสียใจนะมันจะไม่ได้มองภาพว่าคือฝันจริงๆเราอยากทำอะไรอยากให้ทุกคนแบบกลับมามองว่าจริงๆแล้วความสุขของเราอ่ะมันคืออะไรถ้าไม่ใช่เขาคนนั้นน่ะในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นนะแล้วที่ร้องไห้แล้วที่น้ำตาไหลไม่ใช่เป็นเพราะว่าเสียใจนะเว้ยเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าทำไมเราถึงลืมความสุขของตัวเองทำไมเราถึงมองภาพจำความสุขของตัวเองอ่ะมันเลือนลางขนาดนั้นเอาจริงๆต้องขอบคุณความเสียใจนะว่าแบบอย่างน้อยๆอ่ะมันก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยภาพฝันเราไม่ได้หายไปอ่ะอย่างน้อยๆมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราอยากเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอ่ะมันไม่ได้หายไปเลยนี่คือข้อดีของความเสียใจที่ไฟได้เจอเฮ้ยเราจบรายการกันได้ดีมากและนี่คือสุภาพร มลีสอนเวอร์ชันไบโพล่าเวอร์ชันไบโพล่าตัวน้อยโถเต้ก็อยู่นะขอบคุณค่ะ